วัสดีครับยินดีต้อนรับสู่บล็อกอีกบล็อกหนึ่งนะครับกำลังจะไปที่นอร์เวย์นะครับเพื่อไปที่โลโฟเทนไปดูแสงเหนือนะครับแล้วก็ทริปคราวนี้จะไปถึงสวีเดนแล้วก็อัมสเตอร์ดัมเดี๋ยวพาไปเที่ยวกันครับไฟลท์ประมาณ6 ชั่วโมงนะครับจากสนามบินสุวรรณภูมิเราตอนนี้เรามาอยู่ที่กาตาร์นะครับแล้วก็มาเจอร้านช็อกโกแลตขุมทรัพย์ร้านหนึ่งครับลาเดราชครับเคยไปเจอที่สวิสอร่อยมากไม่นึกว่าจะได้เจออีกทีที่สนามบินกาตาร์ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินที่กรุงออสโลแล้วนะครับสำหรับสนามบินที่นี่นะครับชื่อสนามบินการ์เดอร์โมนหรือการ์เดอร์โมนไม่รู้เหมือนกันอ่านไม่ออกกำลังจะบินไปที่นาวิกเพื่อที่จะไปเกาะโลโฟเทนนะครับในสนามบินนะครับการบินในประเทศเนี่ยระบบเช็คอินตอนนี้ก็คือเป็นเซลฟ์เซอร์วิสทั้งหมดแล้วนะครับตกงานกันอีกแล้วจ้าเอากระเป๋ามาเช็คตรงนี้ได้เลยพอได้บาร์โค้ดจากที่ปริ้นแท็กกระเป๋ามานะครับก็ไม่ยิงบาร์โค้ดตรงนี้แล้วก็กระเป๋าก็จะเข้าไปเองนี่นะครับก็ที่เมืองไทยเราคงไม่ได้ใช้บริการนะครับก็เป็นรถที่เรียกว่ามาดีไอซิ่งให้กับเครื่องนะครับจะใช้หิมะที่ติดอยู่ตามลำตัวแล้วก็ตามปีกของเครื่องนะครับออกก่อนบินจากสนามบินที่ออสโลนะครับตอนนี้เราก็บินมาพักเครื่องอยู่ที่เมืองชื่อว่าบอร์โดนะครับหรือว่าโบโดก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพื่อที่จะต่อเครื่องไปที่เล็กเนสบนเกาะโลโฟเทนนะครับไปต่อขึ้นเครื่องครับแล้วก็ออกกันมาแล้วนะครับจากสนามบินตอนนี้ข้างนอกอุณหภูมิประมาณ-3ไปลากขึ้นครับเดี๋ยวเราจะบินจากเมืองโบโดนะครับไปที่เล็กเนสปิดไม่ได้เว้ยโอเคกว่าจะได้วิวเมื่อกี้มานะครับหนาวมากมายหรือว่าลงทุนมากครับ-4รถอุ่นมืออุ่นเท้าก่อนนิดนึงโอ้โหวิวสวยมากนะครับตอนนี้ถ้าสมมุติว่าชอบมาถ่ายรูปนะครับแต่ยังไงถ้ามาที่เมืองนี้ก็แนะนำเอาไว้นิดนึงแล้วกันนะครับเช่ารถเอาไว้ซะหน่อย
ถึงไม่ได้ขับไม่เป็นไรถือว่าเช่าฮีตเตอร์ติดตัวมาด้วยมันช่วยเราได้เยอะมากนะครับถึงที่พักของเราแล้วครับเป็นหมู่บ้านชาวประมงแถวนี้ครับ Tomorrow ตอนนี้6 โมงเช้าครับฟ้ายังมืดหิมะยังตกมหาศาลอย่างนี้อยู่เลยเดี๋ยวก็ไปนอนต่อสักหน่อยแล้วก็สัก8-9 โมงค่อยออกแล้วกันครับ The distortions, cosmetics. Find out it's actually people and that doesn't seem. เดี๋ยวไปข้างนอกกันครับตรงนี้ครับคือวิวของหน้าที่พักของเราคือเจ้าของที่พักของเราตรงนี้เป็นชาวประมงด้วยเขาก็จะมีเรือหาปลาตรงนี้นะครับตอนเช้าเขาก็จะมาจอดนะครับแล้วก็เอาปลาที่หาได้เมื่อคืนมาเดี๋ยววันนี้เราจะขับรถไปกันที่เมืองเรนครับแล้วก็อีกเมืองหนึ่งที่อยู่ข้างล่างของเมืองเรนนะครับก็ชื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นตัว A แล้วก็มีวงกลมอยู่ข้างบนนะครับก่อนอื่นจะทำยังไงกับรถของผมอันนี้ดีระหว่างทางไปเมืองเรนนะครับสิ่งที่หายากมากๆหนึ่งเลยก็คือห้องน้ำนะครับแล้วก็พวกร้านกาแฟนี่ไม่มีเปิดครับในอากาศแบบนี้ดีครับมีห้องน้ำอยู่ห้องนึงอยู่ตรงกลางนี่แค่วิวหน้าห้องน้ำอ่ะตอนนี้ก็มาที่หมู่บ้านชาวประมงของเมืองเอนะครับยังไม่รู้จริงๆครับว่าเมืองนี้มันอ่านออกเสียงว่ายังไงตลอดทั้งวันร้านปิดเกือบหมดเลยมาเจอร้านหนึ่งครับอันนี้ขายขาปูอลาสก้าด้วยแล้วก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับนอร์เวย์นี่ต้องขึ้นชื่อเรื่องปลาแซลมอนครับก็จะมีคาเวียร์นะครับคาเวียร์นี้จริงๆก็คือไข่ปลาแซลมอนนะครับแล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่เป็นใหญ่ๆหน่อยอันนี้เราเห็นตามร้านซูชิในประเทศไทยนะครับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับปลาทั้งหลายพวกปลากระป๋องนะครับปลากระป๋องที่นี่ก็จะขึ้นชื่อนะครับเพราะว่าเป็นเมืองที่เกี่ยวกับด้านการประมงดงตรงนี้นะครับกลิ่นเหมือนศรีราชาไม่มีผิดที่ชาวโลโฟเทนนะครับเอาปลาที่ตกได้นะครับซึ่งส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยก็คือปลาคอสนะครับเอามาตากแห้งเอาไว้แล้วก็นำไปประกอบอาหารที่หลังนะครับแต่อันนี้ไม่ให้ตากแห้งธรรมดานะครับตากแห้งแล้วก็แช่แข็งด้วยจะเห็นแลกปลาแบบนี้ตลอด2ข้างทางถนนของโลโฟเทนตรงนี้เลยนะครับโอ้ยหนาว Tomorrow วันนี้วันที่3ของการอยู่โลโฟเทนของเรานะครับเมื่อวานเราก็ไปที่เมืองเรนนะครับแต่ว่าฟ้าปิดหิมะตกมันไม่ได้นะครับมันมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้รูปที่ต้องการเดี๋ยววันนี้เราไปซ้ำอีกครั้งเพราะว่าฟ้าเปิดเรียบร้อยแล้วเราก็มาถึงเมืองเรนจนได้นะครับเดี๋ยวพาไปดูครับว่าเมืองเล็กๆเมืองนี้น่ารักยังไงบ้าง
เรือประมงของที่เนี่ยอ้วนๆปอมๆนิดนึงจะคนละไซส์กับของที่เมืองไทยเลยนะครับแปลกดีอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่เรียกว่าดีมากนะครับที่ควรจะติดมาถ้าสมมติว่ามาเที่ยวเมืองหนาวอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ดีอย่างคาดไม่ถึงนะครับที่เราติดมาจากกรุงเทพของเราหน้ากากกัน PM 2.5 ตอนใส่อยู่กรุงเทพนี่ก็โคตรร้อนเลยพอมาใส่ตอนอยู่ที่นี่ครับอุ่นมากตอนนี้ drone timeคุ้มทุกหยดจริงๆครับมาเมืองนี้อย่าลืมนะครับถ้ามาโลโฟเทนนะครับมาที่เมืองเรนตรงนี้ด้วยนี้เราก็จะเห็นคนเข้ามาถ่ายรูปเรื่อยๆนะครับเป็นระยะนะวิวสะพาน2 อันตรงนู้นคือถ้าตอนแดดมาเนี่ยสวยมากนะครับยังถูกใจไม่หายนะครับหน้ากากกัน PM 2.5 มันช่วยให้ปากเราไม่แข็งได้เยอะเลยเรียบร้อยนะครับตอนขามาเราตั้งใจว่าจะมาบินโดรนตรงนี้ซะหน่อยแต่ว่าลูกเห็บตกมาเรียบร้อยแล้วสมมุติว่าใครจะมาที่นี่นะครับหรือว่าใครจะไปถ่ายรูปที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าสมมุติว่าตอนนั้นแสงสวยวิวได้ให้รีบถ่ายเลยอย่ารอเวลาอย่างนี้อดกลับบรรยากาศหิมะอย่างนี้ก็เจ๋งดีไปอีกแบบนะครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่าในวิดีโอที่ผ่านๆมาตอนระหว่างขับรถนะครับพวกเราอาจจะเห็นเสาแท่งๆแบบนี้นะครับว่ามันคืออะไรระหว่างมาเสาเนี้ยมันมีประโยชน์มากนะครับเป็นเส้นบอกทางว่าถนนมันเลี้ยวโค้งเลี้ยวอะไรไปตรงไหนนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับเห็นไหมครับจะมีเสาอยู่ตรงนี้อันนึงอันนู้นอันนึงไปเรื่อยๆนะครับไปทางนู้นก็ได้จะเห็นว่าเสาอันนี้อันนึงอันนี้อันนึงอันนี้อันนึงโค้งไปตรงทางนู้นนะครับเวลาที่หิมะตกหนักๆนะครับบางทีมันอาจจะขึ้นมาถึงตรงนี้เลยก็ได้ซึ่งถ้าสมมติว่าเป็นเสาแบบอื่นเราอาจจะมองไม่เห็นนะครับแต่ถ้าเป็นเสาสีแบบนี้เห็นชัดเจนสิ่งหนึ่งที่พวกเราอยากรู้กันแล้วก็ผมเองก็อยากรู้นะครับว่าหิมะขาวๆแบบเนี้ยมันกินได้ไหมมาเดี๋ยวลองโกยไปดูสักก้อนหนึ่งจะได้